การขับรถเรื่องความหมายของสีสัญญาณไฟ EP 293 ตอนที่ 245 ไฟวับวาบไม่ใช่แฟชั่นแต่งรถที่ติดเพื่อความสวยงาม เพราะนอกจากจะทำให้รถคันอื่นเข้าใจผิดว่าเป็นรถฉุกเฉินของทางราชการหรือรถบริการทางการแพทย์แล้วยังมีความผิดตามกฎหมายด้วยเพราะรถที่สามารถติดสัญญาณไฟสีแดงจะต้องเป็นรถตำรวจหรือรถดับเพลิงหรือรถของทางราชการเท่านั้นส่วนรถที่ใช้สัญญาณไฟสีแดงหรือสีน้ำเงินจะเป็นบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินที่มีหลังคาพร้อมอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือที่ช่วยฉุกเฉินประจำรถซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขและรถของอาสาสมัครของศูนย์กู้ชีพและมูลนิธิจะใช้สัญญาณไฟสีเหลืองซึ่งได้รับการอนุญาตให้ติดตั้งแล้ว